แปลงร่างแล้วไอชนแก้วพี่นะครับช่วยอายไม่เลยตอนชนอย่างเงี้ยมันน่าจะคลาสสิกชื่อแมวมาหน้าปวดหน้าไปยกซึ่งพออีจุ๊บมันถึงเป็นว่าพออีจุ๊บพวกกินไปหมดอ่ะไอ้นี่มันก็กินจึงอยากลองบุหรี่ถึงอยากดูดกัญชาอยากเมาสุราอยากสาแนมเนื้อไปเยอะนะจึงอยากลองบุหรี่ถึงอยากดูดกัญชาอยากเมาสุราอยากสา